มนุษยชาติออกตามหาบ้านหลังที่2หรือฝาแฝดของโลกที่ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในความกว้างใหญ่ของห้วงอวกาศตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมาเราใช้ระบบสุริยะของเราเองเป็นเสมือนตัวอย่างโดยเชื่ออย่างสนิทใจว่ากฎเกณฑ์ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยซึ่งควบคุมโลกของเราย่อมเป็นกฎสากลที่ควบคุมทั้งจักรวาลแต่สิ่งที่วิทยาศาสตร์ค้นพบในทศวรรษหลังมานี้กำลังค่อยๆสั่นคลอนความเชื่อเดิมระบบสุริยะของเราอาจไม่ได้เป็นมาตรฐานแต่กลับเป็นความแปลกประหลาดทางสถิติติดตามข้อเท็จจริงที่เรารวบรวมในตอนนี้แล้วตั้งคำถามตัวโตๆไปพร้อมๆกันครับว่าโลกของเราเป็นความบังเอิญในจักรวาลนี้หรือไม่เป็นเวลานับร้อยปีที่ความเข้าใจเกี่ยวกับการกำเนิดดาวเคราะห์ของมนุษย์ถูกตีกรอบไว้ด้วยสิ่งที่เรามองเห็นรอบตัวหากเราย้อนกลับไปดูภาพวาดคลาสสิกในศตวรรษที่18ของโจเซฟไรท์ที่มีชื่อว่า A Philosopher Lecturing on the Orrery เราจะเห็นแบบจำลองระบบสุริยะที่ทำงานอย่างเป็นระเบียบและสมบูรณ์แบบในแบบจำลองนั้นดาวเคราะห์ต่างๆโคจรเป็นวงกลมรอบดาวฤกษ์ดวงเดียวในระนาบเดียวกันโดยมีการแบ่งแยกประเภทอย่างชัดเจนกล่าวคือดาวเคราะห์หินขนาดเล็กอย่างโลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ส่วนดาวเคราะห์แก๊สขนาดยักษ์อยู่ไกลออกไปและยิ่งไปกว่านั้นเราเชื่อมั่นในแนวคิดของ Habitable Zone ซึ่งเป็นระยะห่างที่พอเหมาะจากดาวฤกษ์ที่ทำให้อุณหภูมิไม่ร้อนหรือเย็นเกินไปจนน้ำระเหยหรือกลายเป็นน้ำแข็งทฤษฎีนี้มีเหตุผลรองรับที่สมบูรณ์แบบเพราะในจานฝุ่นควันที่ล้อมรอบดาวฤกษ์เกิดใหม่ความร้อนใกล้ดาวฤกษ์จะพัดพาแก๊สออกไปทำให้เหลือเพียงสสารที่จับตัวเป็นดาวเคราะห์หินได้ส่วนดาวที่อยู่ไกลออกไปจะมีแรงโน้มถ่วงพอที่จะกวาดต้อนแก๊สจนกลายเป็นดาวยักษ์ความสมเหตุสมผลนี้กลายเป็นหลุมพรางที่ทำให้เราเชื่อว่าระบบสุริยะของเราคือความปกติของจักรวาลการสอดแนมดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างออกไปหลายปีแสงนั้นก็ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายเพราะดาวเคราะห์ไม่ได้เปล่งแสงด้วยตัวเองและแสงจากดาวฤกษ์แม่ของมันก็สว่างจ้าจนกลบทุกสิ่งนักดาราศาสตร์จึงต้องทำตัวเป็นนักสืบที่ค้นหาความจริงผ่านทางอ้อมหนึ่งในเครื่องมือที่ปฏิวัติวงการก็คือกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ซึ่งใช้เทคนิคที่เรียกว่าทรานสิตหลักการของมันเรียบง่ายแต่ทรงพลังนั่นคือการจ้องมองดาวฤกษ์นับแสนดวงอย่างอดทนเพื่อรอคอยจังหวะที่ความสว่างของดาวฤกษ์ลดลงเพียงไม่ถึง 1% เมื่อดาวเคราะห์โคจรผ่านหน้าและนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคขั้นสูงที่เรียกว่า radial velocity ซึ่งอาศัยหลักการทางฟิสิกส์ที่ว่าไม่ใช่แค่ดาวฤกษ์ที่ดึงดูดดาวเคราะห์แต่ดาวเคราะห์ก็ส่งแรงโน้มถ่วงดึงดูดดาวฤกษ์เช่นกันแรงดึงดูดนี้ทำให้ดาวฤกษ์มีอาการส่ายไปมาเล็กน้อยซึ่งนักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจจับได้จากการเปลี่ยนแปลงของสเปกตรัมแสงหรือปรากฏการณ์ Doppler shiftเทคโนโลยีเหล่านี้ได้เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์จากที่เราไม่เคยรู้จักดาวเคราะห์นอกระบบเลยกลับกลายเป็นการค้นพบนับพันดวงในเวลาเพียงไม่กี่ทศวรรษความเชื่อเรื่องระบบสุริยะที่เป็นระเบียบนั้นถูกทุบทำลายลงอย่างราบคาบในปี 1995 เมื่อมีการค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบดวงแรกที่โคจรรอบดาวฤกษ์ปกติมีชื่อรหัสว่า51 Pegasi b ดาวดวงนี้มีขนาดใหญ่พอๆกับดาวพฤหัสบดีแต่กลับโคจรรอบดาวฤกษ์แม่ด้วยเวลาเพียง4วันซึ่งหมายความว่ามันอยู่ใกล้ดาวฤกษ์ยิ่งกว่าที่ดาวพุธอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์เสียอีกอุณหภูมิบนดาวดวงนี้น่าจะสูงถึง 1,000 องศาเซลเซียสและถูกแรงโน้มถ่วงล็อกให้หันหน้าด้านเดียวเข้าหาดาวฤกษ์ตลอดเวลาการดำรงอยู่ของดาวเคราะห์ประเภท Hot Jupiter เช่นนี้ขัดแย้งกับกฎฟิสิกส์ทุกข้อที่เราเคยมีเพราะดาวแก๊สยักษ์ที่เคยถูกเชื่อว่าเกิดจากอุณหภูมิที่เย็นจัดไม่ควรจะก่อตัวในบริเวณใกล้ดาวฤกษ์ที่ร้อนจัดขนาดนั้นการค้นพบนี้บีบให้นักวิทยาศาสตร์ต้องสร้างทฤษฎีใหม่ที่เรียกว่า planetary migration หรือการย้ายถิ่นของดาวเคราะห์ซึ่งอธิบายว่าดาวแก๊สยักษ์สามารถก่อตัวในระยะไกลแล้วค่อยๆเคลื่อนตัวถลำลึกเข้ามาใกล้ดาวฤกษ์แม่แต่ทฤษฎีนี้ก็นำไปสู่คำถามที่ชวนขนลุกว่าแล้วทำไมดาวพฤหัสบดีในระบบสุริยะของเราถึงไม่เคลื่อนที่พุ่งทะลุเข้ามาบดขยี้โลกจนแหลกสลายความโหยหาที่จะพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวทำให้ทิศทางของการสำรวจอวกาศมุ่งเน้นไปที่การค้นหาดาวเคราะห์ที่เหมือนโลกศาสตราจารย์คริสลินตอดได้เปรียบเทียบตรรกะนี้ไว้ว่าการที่เราทุ่มเทสนใจแต่ดาวเคราะห์ที่เหมือนโลกก็เหมือนกับการทำสารคดีธรรมชาติที่ถ่ายทำเฉพาะในไฮด์พาร์คกลางกรุงลอนดอนเท่านั้นมันเป็นเหมือนการมองข้ามความหลากหลายทางชีวภาพอันน่าทึ่งในพื้นที่ป่าอื่นๆทั่วโลก
ข้อมูลสถิติจากกล้องเคปเลอร์เปิดเผยความจริงที่น่าตกใจว่าดาวเคราะห์ประเภทที่พบได้บ่อยที่สุดในกาแล็กซีทางช้างเผือกคือดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่กว่าโลกแต่เล็กกว่าดาวเนปจูนซึ่งเราเรียกว่าซูเปอร์เอิร์ธหรือมินิเนปจูนจักรวาลเต็มไปด้วยดาวเคราะห์ประเภทนี้แต่น่าประหลาดใจที่ระบบสุริยะของเรากลับไม่มีดาวเคราะห์ไซส์นี้เลยแม้แต่ดวงเดียวหากมนุษย์ต่างดาวใช้ระบบสุริยะของเราเป็นเกณฑ์พวกเขาจะไม่มีวันรู้เลยว่าดาวเคราะห์กลุ่มนี้มีอยู่จริงในจักรวาลนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตอกย้ำว่าเราไม่สามารถใช้ตัวเองเป็นศูนย์กลางในการทำความเข้าใจเอกภพได้เมื่อเราก้าวออกจากสวนสาธารณะไฮพาร์คเราจะพบกับสวนสัตว์อวกาศที่เต็มไปด้วยดาวเคราะห์สุดขั้วที่ท้าทายจินตนาการของนักเขียนนิยายวิทยาศาสตร์ลองจินตนาการถึงดาวเคราะห์ HD 189733b ดาวยักษ์สีน้ำเงินที่ดูผิวเผินคล้ายกับโลกแต่มันมีอุณหภูมิสูงกว่า 1,000 องศามีความเร็วลมพายุพัดจากฝั่งสว่างไปฝั่งมืดกว่า 5,000 ไมล์ต่อชั่วโมงและที่สำคัญคือฝนบนดาวดวงนี้ตกลงมาเป็นเศษแก้วที่ปลิวตามขวางด้วยความเร็วสุดขั้วหรือลองมองไปที่ TOI 561b โลกแห่งลาวาที่พื้นผิวเป็นหินหลอมละลายจากการโคจรรอบดาวฤกษ์ด้วยเวลาเพียง 11 ชั่วโมงแต่นักวิทยาศาสตร์กลับพบว่ามันมีชั้นบรรยากาศหนาทึบปกคลุมอยู่ซึ่งขัดแย้งกับหลักการที่ว่าดาวที่โคจรใกล้กับดาวฤกษ์ระดับนี้นั้นบรรยากาศของมันควรจะถูกแผดเผาไปจนหมดสิ้นนอกจากนี้จักรวาลก็ยังมี Pulsar Planet หรือดาวเคราะห์ซอมบี้ที่โคจรรอบซากศพของดาวฤกษ์ที่ระเบิดไปแล้วโดยดาวเหล่านี้ต้องทนรับพายุรังสีมหาศาลและบางดวงถูกแรงโน้มถ่วงดึงจนเสียทรงกลายเป็นรูปทรงคล้ายกับเลมอนเรายังมีดาวเคราะห์แซ่ HR 5183b ที่มีวงโคจรเป็นวงรีราวกับดาวหางและที่โดดเดี่ยวที่สุดก็คือ Rogue Planet ดาวเคราะห์พเนจรนับแสนล้านดวงที่ถูกเตะกระเด็นออกจากระบบสุริยะของตัวเองและต้องร่อนเร่ไปในความมืดมิดระหว่างดวงดาวโดยปราศจากแสงแดดให้ความอบอุ่นความหลากหลายอนาถทึ่งนี้นำเรากลับมาสู่คำถามเชิงปรัชญาที่สำคัญว่านิยามของคำว่าบ้านหรือสภาวะที่เอื้อต่อชีวิตแท้จริงแล้วคืออะไรการพบดาวเคราะห์ในโซน habitable ไม่ได้แปลว่าจะต้องมีสภาพแวดล้อมเหมือนกับโลกเสมอไปดวงจันทร์ของเราเองก็อยู่ในระยะห่างจากดวงอาทิตย์เท่ากับโลกเป๊ะแต่มันไม่มีชั้นบรรยากาศเราจึงไม่สามารถไปเดินเล่นบนดวงจันทร์โดยไม่สวมชุดอวกาศได้ดังนั้นชั้นบรรยากาศจึงเป็นตัวแปรสำคัญยิ่งกว่าแค่เรื่องระยะทางนอกจากนี้ชีวิตอาจไม่จำเป็นต้องอาศัยอยู่บนดาวเคราะห์เสมอไปนักวิทยาศาสตร์กำลังให้ความสนใจกับ ExoMoon หรือดวงจันทร์บริวารของดาวเคราะห์ขนาดยักษ์ในระบบอื่นหรือแม้กระทั่งความเป็นไปได้สุดขั้วอย่างมูนซึ่งก็คือดวงจันทร์ที่โคจรรอบดวงจันทร์อีกทีโครงสร้างของดาวซูเปอร์เอิร์ธบางดวงก็แปลกประหลาดเกินกว่าที่เราจะนึกฝันบางดวงอาจจะเป็นดาวเคราะห์แกนคาร์บอนที่ถูกบีบอัดจนกลายเป็นเพชรทั้งดวงหรือบางดวงอาจจะมีมหาสมุทรที่ลึกมากจนแรงดันน้ำมหาศาลก้นทะเลบีบอัดของเหลวให้แข็งตัวกลายเป็นฮอตไอซ์หรือน้ำแข็งที่ร้อนระอุข้อมูลเหล่านี้กำลังบอกเราครับว่าชีวิตอาจไม่ได้มีรูปแบบเดียวและอาจซ่อนตัวอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ฟิสิกส์บนโลกมองว่าเป็นพิษเมื่อเรามองลึกลงไปในภาพรวมของจักรวาลเราจะเริ่มตระหนักครับว่าแม้แต่ความสมบูรณ์แบบของโลกเราเองก็ไม่ได้เริ่มต้นอย่างสวยงามและสงบสุขอย่างที่แบบจำลองดีนำเสนอในความเป็นจริงโลกในยุคแรกเริ่มเป็นเพียงก้อนหินร้อนแดงที่แห้งแล้งน้ำที่เราใช้ดื่มกินและชั้นบรรยากาศที่ใช้หายใจไม่ได้ก่อตัวขึ้นพร้อมกับโลกตั้งแต่ต้นแต่เป็นผลลัพธ์จากยุคแห่งความโกลาหลนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าโลกในอดีตถูกกระหน่ำพุ่งชนอย่างบ้าคลั่งโดยอุกกาบาตและดาวหางจำนวนมหาศาลจากวงนอกของระบบสุริยะซึ่งเป็นผู้นำพาน้ำและก๊าซต่างๆมาสู่โลกของเราระบบสุริยะในยุคแรกเต็มไปด้วยดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารนับ10ดวงที่ชนกันไปมาศาสตร์กระเซ็นชิ้นส่วนและปรับเปลี่ยนวงโคจรกันอย่างวุ่นวายความสงบสุขที่เราสัมผัสได้ในปัจจุบันเป็นเพียงผลผลิตทางอ้อมจากกระบวนการที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและคาดเดาไม่ได้การก่อตัวของดาวเคราะห์จึงไม่ใช่กระบวนการที่เป็นเส้นตรงแต่ถูกควบคุมด้วยโชคชะตาและความสุ่มเสี่ยงของจักรวาลและแน่นอนว่าหากเป็นอย่างที่ว่าจริงๆการที่โลกของเราเป็นแบบที่เป็นมาได้จนถึงตอนนี้นับเป็นเรื่องบังเอิญมากวิวัฒนาการทางดาราศาสตร์ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาได้ปลดแอกเราออกจากศูนย์กลางของจักรวาลอย่างแท้จริงการค้นพบดาวเคราะห์ที่แปลกประหลาดเหล่านี้นับพันดวงไม่ใช่ความล้มเหลวในการตามหาโลกใบที่
แต่มันคือการเปิดประตูบานใหม่ให้เราได้เห็นถึงความทรงพลังของกฎฟิสิกส์ที่เราสามารถสร้างสรรค์ความเป็นไปได้อันหลากหลายอย่างไร้ขีดจำกัดคติพจน์จากซีรีส์ไซไฟคลาสสิกอย่าง Star Trek ที่ว่าความหลากหลายอันไร้ที่สิ้นสุดในการผสมผสานที่ไร้ขีดจำกัดหรือ Infinite Diversity in Infinite Combination ดูเหมือนจะเป็นความจริงในระดับจักรวาลวิทยา CBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ